ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพาผู้เรียนทุกท่านนะครับไปคำนวณการหาค่าความเที่ยงตรงนะครับเชิงโครงสร้างโดยการใช้ Excel นะครับซึ่ง Excel ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ง่ายนะครับใช้ง่ายทุกคนมีพื้นฐานในการคำนวณมาแล้วนะครับถ้าจำได้ในวิดีโอที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของการหาดัชนีความเหมาะสมของการร่างคำถามกับลักษณะเฉพาะของกลุ่มพฤติกรรมนะครับโดยให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีการตรวจสอบโดยใช้แบบสอบถามมาตราส่วนประมาณค่า5ระดับนะครับลักษณะของคะแนนก็ใส่ตามลำดับเลยครับก็คือ5 4 3 2 1นะครับ5ก็คือแสดงว่ามีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างมากที่สุดนะครับ1ก็คือมีค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างน้อยที่สุดนะครับสมมุตินะครับว่าเราไปเก็บข้อมูลมาจากผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราใช้ผู้เชี่ยวชาญ5ท่านในการที่จะตรวจสอบข้อมูลหรือข้อสอบของเรานะครับมีการเอาไป try out กับอย่างนี้เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะครับโดยที่เราทำ30ข้อนะครับผมขอยกตัวอย่างตอนนี้มีข้อมูล30ข้อนะครับแล้วเราก็กรอกข้อมูลทั้งหมดลงใน Excel เรียบร้อยทำตามตารางที่ผมนำเสนออยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะใช้ในการคำนวณผ่าน Excel นะครับคอลัมน์แรกก็จะเป็นจำนวนข้อนะครับเริ่มที่ข้อไหนมีข้อ1จนถึงข้อ30เราก็ใส่เรียงลำดับมานะครับจะมีถึง100ข้อก็100ข้อนะครับข้อดีของ Excel ก็โชคดีหน่อยนะครับบางทีเราแค่พิมพ์1 2แล้วก็ใช้วิธีการรันcopy นะครับสูตรออกไปเนี่ยมันก็จะรันตัวเลขให้เราจนถึงเลขที่เราต้องการได้เลยไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่นะครับทีนี้เวลาเราจะกรอกข้อมูลลงไปเราก็ต้องตรวจสอบแบบสอบถามของเราดีๆหรือข้อสอบของเราดีๆนะครับที่ให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินมาเนี่ยนะครับว่าครบไหมเพราะว่าสเกลเราเกณฑ์ของเราสเกลของเรามีอยู่5ระดับด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนได้ประเมินแต่ละข้อเท่าไหร่นะครับ1 ถึง 5เราก็ใส่มานะครับคนที่1ข้อที่1ว่าอย่างไรคนที่2อย่างไรนะครับจนไปถึงคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายว่ายังไงบ้างในข้อที่1แต่วิธีการกรอกเราคงถนัดกับการกรอกทีละคนใช่ไหมครับก็ค่อยๆไล่ทีละคนมาคนที่1ข้อ1ว่าอย่างนี้ข้อ2ว่าอย่างนี้ข้อ3ว่าอย่างนี้นะครับก็รันจนถึงข้อ30แล้วก็มาเริ่มที่คนที่2นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติถ้าใครคีย์ข้อมูลอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้คงไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำตารางเพิ่มสำหรับการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างครั้งนี้นะครับก็คือเราจะมาหาค่าเฉลี่ยของแต่ละข้อดูว่าจากที่ผู้เชี่ยวชาญให้คะแนนมานะครับระหว่าง 1-5 เนี่ยจะได้มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่นะครับจำเกณฑ์ได้ไหมครับว่าแต่ละข้อจะถือว่ามีค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างต้องมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ได้นะครับเราทวนกันอีกทีนึงเวลาที่เราจะพิจารณาว่าค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างใช้ได้หรือใช้ไม่ได้โดยใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือมีค่าตั้งแต่ 3.5 ขึ้นไปนะครับก็คือเอาของแต่ละคนมาบวกกันแล้วก็หาร5ใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละคนให้คะแนนมาเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับ 3.5 ขึ้นไปเนี่ยไม่พอต้องมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไม่เกิน1ด้วยนะครับนั้นแปลว่าถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเกิน1นะครับถึงจะได้ 3.5 ก็ต้องมาพิจารณานะครับว่าจะต้องตัดทิ้งหรือจะต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับข้อที่เราจะเลือกไว้ก็คืออยู่ระหว่าง 3.5 ขึ้นไปและต้องมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า SD เนี่ยไม่เกิน1นะครับงั้นเราลองมาคำนวณกันดูนะครับวิธีการคำนวณไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็ใช้สูตรใช้ฟังก์ชันนะครับทีนี้สูตรหรือฟังก์ชันที่เราจะใช้นะครับก็คือเราจะหาค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเราลองดูนะครับข้อแรกนะครับเราจะดูว่าข้อที่1เนี่ยตกลงได้ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่วิธีการหาค่าเฉลี่ยนะครับทำได้หลากหลายวิธีนะครับแต่ง่ายที่สุดคือกดที่ฟังก์ชันนะครับค่าเฉลี่ยคือภาษาอังกฤษคือ average นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกเข้าไปที่ insert function นะครับมีกล่องข้อความขึ้นมาเนี่ย insert function มันก็จะมีตัวนี้นะครับมี sum มี average นะครับมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า SD นะครับ standard deviation เนี่ยค่าต่างๆก็จะมีมาให้เราเลือกเราต้องการเลือกค่าเฉลี่ยเลือกค่าเฉลี่ยครับผมพอเลือกแล้วดับเบิลคลิกก็ได้นะครับหรือจะกดโอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับดับเบิลคลิกก
กดโอเคไปนะครับทีนี้กล่องข้อความขึ้นมาและสูตรที่เขาจะใช้ในการคำนวณให้กับเราในการหาค่าเฉลี่ยเขาเริ่มต้นที่ A3 แต่ A3 เราไม่ต้องการข้อมูลจาก A3 นะครับเราต้องการจากข้อมูลจาก B3 เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน A3 เป็น B3 นะครับจาก A เป็น B เรียบร้อยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับยังย้ำทุกครั้งครับเวลาเราใช้ Excel ต้องตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเองเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเราต้องการจะใช้เซลล์ไหนหรือข้อมูลส่วนไหนคำนวณเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยไม่งั้นเดี๋ยวการคำนวณจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับข้อมูลจาก B3 จนถึงข้อมูลจาก F3 นะครับโอเคตรงแล้วนะครับเรากดโอเคหรือกด enter ได้เลยนะครับได้ค่าเท่ากันค่าที่ได้ออกมา 3.2 นะครับโดยส่วนใหญ่เวลาเราหาค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็จะหาค่าที่ออกมาเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนได้ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับวิธีการเพิ่มหรือลดทศนิยมนะครับดูตรงกลางของชีทของExcel เราจะเห็นว่ามันมีตรงนี้นะครับเพิ่มกับลดทศนิยมนะครับถ้ามาฝั่งซ้ายแสดงว่าเพิ่มกดไปฝั่งขวาแสดงว่าลดเราต้องการเพิ่มแล้วก็กดฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับก็จะทำให้เราได้ทศนิยม2ตำแหน่งแล้วนะครับคงไม่ต้องมาเสียเวลาทำทีละข้อนะครับในเมื่อเราได้ข้อแรกเราก็สามารถ copy สูตรได้เลยนะครับ copy สูตรไม่ยากนะครับจากเคอร์เซอร์ที่เป็นเครื่องหมายบวกสีขาวๆใหญ่ๆเนี่ยนะครับเลื่อนมาที่มุมขวามือของ Excel นะครับกลายเป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆสีดำๆนะครับกดแช่ไว้นะครับแล้วก็ลากลงไปเลยครับจากข้อ1จนไปถึงข้อที่เราต้องการให้หาค่าเฉลี่ยนะครับเรามี30ข้อเราก็สามารถที่จะลากมาถึงข้อ30ได้เลยเห็นไหมครับก็จะได้ค่าเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับดูณขณะนี้เนี่ยนะครับเราบอกตั้งเกณฑ์ไว้ว่า 3.5 ขึ้นไปนะครับหลายข้อใช้ไม่ได้เหมือนกันเนาะหลายข้อเนี่ยแสดงว่าไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะครับแต่จะดูเฉพาะค่าเฉลี่ยอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วยนะครับสูตรในการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ไม่ยากเช่นกันนะครับถ้าคำนวณมือนี้จะยากหน่อยหรือจะแบบเขียนสูตรขึ้นมาเพื่อจะคำนวณเองนี่ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับฟังก์ชันในฟังก์ชันมีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เลยนะครับวิธีการนะครับกดคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจะให้คำตอบออกที่เซลล์ไหนนะครับก็คลิกที่เซลล์นั้นขั้นตอนต่อมาก็คือไปกดที่ฟังก์ชันนะครับ insert ฟังก์ชันได้เลยครับผมส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า SD นะครับในสูตรเนี่ยนะครับในกลุ่มฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะให้ไว้นะครับสัญลักษณ์ก็คือ std ev นะครับอันนี้ก็คือ standard deviation นะครับลองคลิกลงไปดูนะครับพอมันขึ้นเป็น pop up มานะครับอย่าลืมตรวจสอบทุกครั้งเราใช้ข้อมูลจากเซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนนะครับที่เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเราจะใช้ข้อมูลจาก B3 จนถึง F3 เพราะฉะนั้นจาก A3 ก็ต้องเปลี่ยนเป็น B3 นะครับเราบอกว่าจะถึง F3 นะอันนี้เป็น G3 ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น F3 ให้เรียบร้อยนะครับEnter ดูครับ Enter นะครับก็ทศนิยมยาวลดทศนิยมนิดนึงนะครับให้เป็น2ตำแหน่งนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าแต่ละข้อมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่นะครับcopy สูตรลากยาวเช่นกันนะครับคำตอบที่ได้ออกมาแล้วนะครับเกิน1เราต้องมาพิจารณาครับแต่ถ้าน้อยกว่า1แสดงว่าใช้ได้อย่างเงี้ยข้อ3ใช้ได้แล้วเนาะข้อ5ใช้ได้นะครับแสดงว่ามีค่าความเที่ยงตรงนะครับเห็นไหมครับวิธีการคำนวณไม่ยากเลยนะครับหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็พิจารณาคู่กันนะครับต้อง 3.5 ขึ้นไปบวกกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต้องไม่เกิน1ด้วยนะครับอันนี้คือวิธีการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างโดยวิธีการใช้ Excel ครับผม